ฉันพูดอย่างนั้นเหรอพี่เห็นเหงื่อฉันเหรอฉันไม่เห็นเลยนะ ชอบมาก ฉัน เวลาเครียดจะดูเดี๋ยวดูเลยดูแล้วตลกมากเอาแกไปกินนะโอ้ยนึกว่าคุณหนุ่มตกใจร้ายไปแล้วโอ้ตกใจเลย ยังไม่ได้โวเลย ไม่ได้มีกันวัวไป2 ชุดท้วน โวแล้วเหรอ วัวในห้องน้ำ วางคู่กัน แป๊บนึงในห้อง พี่ น้ำ วัวอันขึ้น